ครับสวัสดีครับเสียงที่พวกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ยินวันนี้คือเสียงจากพี่แอดเองนะครับวันนี้พี่แอดก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการเจอผีครั้งแรกเลยของผมเองเลยซึ่งประสบการณ์ในการเจอผีเนี่ยย้อนไปประมาณ20ปีที่แล้วเลยนะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยผมเนี่ยชอบมากเกี่ยวกับการแคมปิ้งการนอนในป่าที่พูดถึงเนี่ยตอนนั้นผมเนี่ยไปนอนที่ปากช่องก่อนที่จะเล่าเรื่องครับอย่าลืมนะครับผัดหมี่นะครับผัดหมี่โคราช1ชุดมี4ห่อ100 บาทสั่งตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิงก์ TikTok Shop Lazada หรือ Shopee เรามีขายทำ3ช่องทางนี้นะครับช่วยอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับเมื่อกี้เล่าถึงไหนนะถึง ถึงช่วงที่พี่แอดชอบเป็นคนแบบแคมปิ้งมากคือผมเนี่ยชอบแคมปิ้งในป่าในเขามากเลยย้อนไปเมื่อ20ปีที่แล้วนะ20ปีที่แล้วผมก็ประมาณ20พอดีเนี่ยซึ่งณตอนนั้นมีรุ่นพี่คนหนึ่งเนี่ยชวนลองไปขัดห้างนอนในป่าดูไหมให้เพื่อนๆนึกตามนะการขัดห้างเนี่ยก็คือเราจะสร้างที่นอนบนต้นไม้นะแล้วรุ่นพี่ของผมคนเนี้ยเก่งมากในการสร้างไอ้พวกห้างบนต้นไม้เนี่ยแต่ว่าเขาน่ะไปสร้างก่อนแล้วก็เลยพอเขาสร้างเสร็จเขาก็เลยชวนผมไปผมก็ตอบรับโอเคไปก็ไปซึ่งระหว่างทางที่ไปเนี่ยมันเข้าไปในป่าในแถวเขตอำเภอปากช่องเนี่ยค่อนข้างลึกมากเลยเราก็ไปด้วยรถกระบะคันนึงนั่งไป 4-5 คนเนี่ยเราก็ไปช่วงประมาณเย็นๆเนี่ยเนาะพอไปถึงในป่ามันก็มืดด้วยความที่ว่าเราขัดห้างนอนบนต้นไม้ใช่ไหมมันก็ต้องมีบันไดขึ้นไปเขาก็ทำบันไดขึ้นไปสูงมากประมาณ 6-7 เมตรได้เลยให้เพื่อนๆนึกภาพตามนะครับประมาณเสาไฟสูงประมาณเสาไฟสูงไหมสูงอยู่นะเสาไฟนี่คือจุดเสียวของคนละพอขึ้นไปข้างบนเสร็จเราก็ทำอาหารกินกันซึ่งการก่อไฟบนนั้นบนต้นไม้เนี่ยก็จะเตรียมดินเข้าไปปูบนไม้ไผ่มันจะก่อไฟได้โดยไม่ไหม้ก็ตามภาษาวัยรุ่นนะครับก็กินเหล้ากันแล้วก็เอากีตาร์ขึ้นไปเล่นบนต้นไม้ด้วยพอสักประมาณสัก3 ทุ่มถ้าจำไม่ผิดนะครับ3 ทุ่มเนี่ยก็เริ่มได้ยินเสียงพระสวดเหมือนสวดแบบว่าซาซาวาอะไรเนี่ยซึ่งตอนนั้นอยู่ในป่าลึกนะไม่มีทางที่จะได้ยินเสียงบทสวดจากวัดบริเวณนั้นไม่มีวัดไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่มีพิธีงานพอพระสวดปั๊บพวกเราก็หยุดกันด้วยความที่เป็นวัยรุ่นเราจะพกไฟฉายและมีดเป็นคนละอันกันเราก็ส่องไฟฉายหาดูเลยได้ยินเสียงแบบฝับเสียงมันคนเหยียบกิ่งไม้ตามพุ่งไม้อะไรเงี้ยไอตอนนั้นผมไม่คิดว่าเป็นผีเลยนะตอนนั้นผมคิดว่าเป็นพวกวัยรุ่นหรือพวกคนเดินป่าหรือโจรอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นบอกตรงว่าน่ากลัวมากกลัวจริงๆเลยครับไม่ได้กลัวผีนะกลัวพวกโจรอะไรมาปล้นอะไรเงี้ยเพราะว่ารถกระบะที่เราเอาไปเราจอดอยู่ข้างล่างไงเราก็ได้แต่ส่องไฟหาแต่ก็ไม่เจอด้วยความว่าบรรยากาศมันวังเวงเราก็เงียบประมาณ10 นาทีเงียบปิดไฟรอดูอย่างเดียวก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทีเนี้ยเราก็นั่งกินเหล้าคุยสนทนากันต่อไปเรื่อยๆพอสักประมาณ5 ทุ่มถึง6 ทุ่มเนี่ยโอเคเราบอกทุกคนว่านอนพักผ่อนดีกว่าเชื่อไหมระหว่างที่ผมนอนเนี่ยผมก็จะเห็นแสงสีแดงในป่าวับผมก็ปลุกรุ่นพี่ผมเนี่ยพี่แสงอะไรอยู่ตรงนั้นก็ลุกตื่นขึ้นมาตกใจกันทุกคนเลยแบบเหงื่อแตกพักเลยก็เห็นกันทุกคนเป็นแสงสีแดงวับด้วยความที่รุ่นพี่คนนึงเขาก็บอกว่าขมกผีขมกผมผีขมกมันไม่เป็นตัวหรือพี่มันเป็นแสงเขาบอกมันเป็นแสงแบบนี้แหละผีขมกแล้วก็ในใจคิดชิบหายแหละในป่าทำไมกูเจออะไรมากมายเกินแล้วที่เนี่ยเขาก็ท่อง
รุ่นพี่ผมเนี่ยก็ท่องบทสวดมนต์แบบเขามีคาถาไล่ผีอะไรของเขาเนี่ยผมก็ไม่รู้เนาะเขาก็ท่องไปประมาณหลังจากนั้นประมาณนาทีกว่าๆเนี่ยแสงนั้นก็หายไปพอแสงนั้นหายไปสักพักพวกเราก็กำลังจะนอนต่อละนึกตามนะครับนอนต่อนี่คือนอนบนต้นไม้นะครับขัดห้างบนต้นไม้ทำนอนกันบนต้นไม้พอเรานอนสักพักก็มีเสียงคนเหยียบกิ่งไม้เหยียบอะไรเดินเข้ามาใกล้ๆเราแกรบผมเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรมีเซนส์หูดีกว่าเขากับเพื่อนเลยผมก็เลยส่งไฟฉายไปโหเชื่อไหมทุกคนรู้ไหมผมเจออะไรผมเจอผู้หญิงแบบอายุราว50 ต้นเนี่ยที่เดาเอานะแก้ผ้าหมดเลยแล้วก็ผมเนี่ยบังหน้าผมยาวมากผมยาวถึงบ่าเนี่ยแหละผมบังหน้าเดินผ่านไปรอบแรกโหผมแม่งหัวใจแทบวายผมก็บอกรุ่นพี่ก็พากันมาส่องไฟฉายไม่เห็นผมบอกอย่าเพิ่งนอนรอก่อนเผื่อมันมาอีกรอบผมก็เล่าเขานะว่าเจอผู้หญิงเนี่ยแก้ผ้าหมดเลยเดินผ่านไปเมื่อกี้ด้วยความที่รุ่นพี่อยู่กัน3-4 คนเนี่ยก็เลยคนที่ไหนมันจะแก้ผ้าคนบ้านไหนมันจะเดินเข้ามาในป่าอย่างนี้นี่ผมก็บอกไม่รู้ก็เห็นจริงๆแล้วทีเนี้ยคืนนั้นไม่มีใครกล้านอนเลยด้วยความที่ว่าผมเห็นคนเดียวแต่คนอื่นไม่เห็นผู้หญิงที่แก้ผ้าเดินผ่านเนี่ยผมเลยบอกรอดูสักพักเราก็รอไปประมาณอีก10 กว่านาทีมาครับคราวนี้มาอีกรอบมายืนตรงเขาเรียกอะไรยืนตรงต้นไม้เนี่ยตรงตีนต้นไม้เนี่ยยืนแล้วทำท่าจะขึ้นบันไดมาหาพวกผมที่พักเนี่ยบันไดเนี่ยให้เพื่อนๆนึกตามนะครับจะตัดท่อนไม้ประมาณ50 เซนแล้วก็ตอกตะปูใส่ต้นไม้เป็นขั้นทำท่าจะปีนขึ้นมาเนี่ยด้วยความที่รุ่นพี่ผมก็เลยถามว่าเฮ้ยใครมาทำไมและรุ่นพี่ผมคนหนึ่งชื่อกบแล้วผมก็ไม่รู้นะว่ามันรู้ชื่อรุ่นพี่ผมได้ไงบอกไอ้กบเมียมึงท้องให้กลับบ้านลงมาผู้หญิงคนแก่นั่นนะเรียกจากไอ้ตีนต้นไม้เนี่ยเรียกไอ้กบเมียมึงท้องให้รีบกลับบ้านรีบลงมากบผมก็เลยไปถามพี่กบเมียพี่ท้องเนี่ยบ้าเมียกูเห็นได้ท้องนี่คือเขากระซิบบอกผมอยู่ข้างบนต้นไม้ก็เลยพี่กบเนี่ยก็เลยถามว่าเอาแล้วแกรู้จักเมียฉันได้ไงผู้หญิงก็ตอบมาลงมาด้วยความที่พี่ป๋องคนอีกคนนึงที่ขัดไม้เก่งๆเนี่ยเขามีประสบการณ์เขาก็เลยโยนไฟแช็กไม่ใช่ไฟแช็กยุคนั้นเป็นไม้ขีดเขาก็โยนไม้ขีดลงไปปั๊บแล้วก็บอกแกจุดไม้ขีดให้ฉันดูทีผู้หญิงคนแก่ที่อยู่ตรงตีนต้นไม้เนี่ยก็ทำท่าจับไม้ขีดนะเขาจับเลยนะผมเห็นเลยเขาจับแต่ว่าเขาเปิดกล่องไม่เป็นนึกออกไหมไม้ขีดถ้าใครจะเปิดก็ต้องเอานิ้วโป้งนี่ดันเนาะแล้วก็เอาก้านมันออกมาจุดเขาก็จับทำท่ากักพลิกซ้ายพลิกขวาพี่ป๋องก็เลยบอกว่าลองจุดให้กูดูทีมันก็จับพลิกซ้ายพลิกขวาด้วยความที่ว่าเรากินเหล้าอยู่ข้างบนมันก็จะมีขวดเหล้าเนาะที่ขวดเหล้าหมดแล้วเนี่ยพี่ป๋องพี่ชายผมคนเนี้ยก็จับขวดเหล้าเหวี่ยงลงไปเชื่อไหมเหวี่ยงลงไปลงกลางหัวเพลงเสียงที่ผู้หญิงคนแก่ร้องเนี่ยมันไม่ใช่เสียงมนุษย์นะไม่ใช่เสียงมนุษย์ถ้าเสียงมนุษย์ร้องนี่จะอ้อยหรือเจ็บอะไรสักอย่างแต่เนี่ยโอ้เสียงแม่งโคตรเหมือนหมาเหมือนเสือคำรามเหมือนอะไรเลยแล้วพอโดนหัวปั๊บเขาไม่ใช่วิ่งเหมือนคนนะเหมือนคานตะเกียกตะกายแบบเหมือนหมาน่ะคานแบบรีบไปเข้าป่าไปปุ๊บเลยที่พี่คนนี้เขาเลยบอกว่าเสือสมิงกูว่าต้องเป็นเสือสมิงแต่ผมก็ไม่เชื่อเนาะเสือสมิงนี่คือเท่าที่เคยดูหนังดูอะไรมานะมันก็จะแปลงร่างเป็นคนได้ใช่ไหมผมก็ไม่เชื่อว่าเสือสมิงหรอกมันไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรมันไม่ได้กลายมาเป็นเสือให้เราเห็นไงแต่เห็นเป็นคนแบบคานแต่เหมือนหมาเหมือนเสือจริงๆตอนคานวิ่งเข้าไปในพุ่มไม้
แล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นมาเนี่ยอยู่กันไม่ถูกเลยผมเนี่ยไม่นอนเลยผมบอกตรงวันนั้นนะผมไม่ได้นอนเลยพอคนแก่คนเนี้ยคลานหนีเข้าไปในป่าแล้วปั๊บหลังจากนั้นประมาณสัก1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงประมาณตี 2 ตี 3เนี่ยมาอีกแล้วมาในสภาพเหมือนเดิมเป๊ะแต่ว่าไม่พูดไม่จามายืนตรงโคนต้นไม้แล้วก็ก้มหน้ายืนแบบตรงดิ่งเลยนะแล้วก็ก้มหน้าแล้วก็ไม่พูดนะด้วยความว่าผมเนี่ยตาดีอีกแล้วผมหันไปเห็นผมก็เลยบอกพวกพี่มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วพี่ป๋องก็เลยถามว่ามาอะไรไปกูไม่อยากทำร้ายใครรุ่นพี่ผมคนนี้นะเขาบอกอย่างนี้มันก็ยืนแบบยืนเหมือนคนจำศีลก้มหน้าน่ะเราก็อยู่ไม่ถูกเนาะมีร่างผู้หญิงแก่ๆคนนึงผมปิดหน้ายืนก้มหน้าอยู่ตีนต้นไม้ใครจะหลับดงใช่ไหมล่ะพี่ป๋องก็เลยใช้ไม้เด็ดเลยตอนนั้นพี่ป๋องเนี่ยเขามั่นใจแล้วว่าคนเนี่ยไม่ใช่คนแน่ๆด้วยความที่เป็นวัยรุ่นเป็นอะไรกันเนาะก็จะมีลูกซองไทยประดิษฐ์นึกออกไหมที่ว่าหักเขาเรียกอีโบะที่ว่าหักใส่ทีละนัดน่ะเป็นลูกซองปืนสั้นพี่ป๋องเขามีพกติดตัวมาก็เลยใส่ลูกกระสุนไปนัดหนึ่งผมก็เลยบอกพี่จะยิงเขาจริงถ้าเขาคนล่ะตายเลยนะกูมั่นใจไม่ใช่คนนี่คือรุ่นพี่ผมบอกมาอย่างนี้นะผมในใจอย่ายิงเลยผมกลัวมากเลยกลัวถ้าไม่ใช่ผีเป็นคนติดคุกนะครับอยู่ด้วยกันก็ติดนะครับพี่ป๋องก็ไม่ฟังฟ้าฟังฝนอะไรเลยแกก็สับเลยตั้มแต่ลูกซองที่ใส่เป็นลูกร้อยเพื่อนๆนึกออกไหมจะเหมือนลูกปืนจักรยานเม็ดน้อยๆน่ะยิงปั้มดิ้นแล้วก็หายแบบคานเข้าไปในป่าหลังจากนั้นก็ไม่มาอีกเลยพอเข้าประมาณตี 5:30เกือบ6 โมงเนี่ยฟ้ามันก็จะเริ่มแดงเริ่มสว่างเนาะก็เลยคุยกันว่าเราลงไปดูไหมก็ด้วยความว่าสว่างแล้วเนาะก็เลยไม่กลัวกันค่อยๆลงมาแต่ผมไม่ใช่ลงคนแรกนะผมให้พี่ป๋องคนยิงลงคนแรกเขาลงปุ๊บเราก็ลงตามกันมาเชื่อไหมครับเห็นเป็นรอยเลือดเลยรอยเลือดตามทางเลยแล้วก็เดินตามรอยเลือดไปกันเดินตามรอยเลือดไปสิ้นสุดตรงต้นไม้เล็กๆสิ้นสุดตรงนั้นแล้วก็หายไม่มีรอยเลือดเลยอันนี้คือสันนิษฐานว่าเขาน่าจะหนีแล้วไปนั่งตรงต้นไม้แล้วหายไปยังไงไม่รู้นึกออกไหมเลือดมันจะหยดตามที่เดินนะครับแต่ไปสุดที่ต้นไม้ถ้าเขาไปต่อมันก็ต้องมีรอยเลือดหยดต่อใช่ไหมครับแต่นี่ไม่มีอยู่ใต้ต้นไม้เล็กๆอันนี้เป็นเรื่องที่ผมเจอเองมากับตัวแล้วผมรู้สึกว่าผมมั่นใจเลยไม่ใช่คนผีแน่ๆจะเสือสมิงหรือจะอะไรอันนี้ไม่รู้จริงๆนี่เลยเรื่องที่พี่แอดจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับครั้งแรกในการเจอผีในป่าโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมพี่แอดนะครับสวัสดีครับ